สวัสดีครับผมโน้ตจากซัวเซล่าไวน์บาร์สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่พิเศษมากๆเพราะเดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอนะครับที่ทีมงานของเรานะครับได้เดินทางไปประเทศฝรั่งเศสนะครับไปเยี่ยมชมไร่ไวน์นะครับระดับ1 ดาวนะครับแล้วก็ไปเทสไวน์วินเทจใหม่ล่าสุดนะครับมาฝากกันโดเมนนี้นะครับก็คืออย่างที่บอกก็คือเป็นโดเมนระดับ1 ดาวของ LVF เลยนะครับเป็นโดเมนที่ชื่อว่า Jacquinot นะครับเป็นโดเมนที่อยู่ในเขตปลูกไวน์ที่เรียกว่าซาวัวอยู่ตรงไหนนะครับสงสัยกันไหมนะครับก็คืออันนี้นะครับก็คือเป็นไวน์แมปของประเทศฝรั่งเศสนะครับซาวัวเนี่ยจริงๆเป็นเขตไวน์ที่เล็กมากๆนะครับมีพื้นที่ทั้งหมด 2,000 เฮกแตร์เท่านั้นเองนะครับโดยที่ตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยก็คือจะอยู่ตรงชายแดนเลยนะครับชายแดนของประเทศฝรั่งเศสทางฝั่งตะวันออกนะครับติดกับประเทศสวิสนะครับแล้วก็เป็นอิตาลีนะครับเมืองใหญ่ๆที่ทุกคนนะครับโดยเฉพาะคนไทยรู้จักกันดีก็คือเป็นเมืองเจเนวานะครับตรงนี้ก็คือเลคเจเนวาและนี่เป็นเมืองนะครับและตรงนี้ก็คือเป็นเขตปลูกไวน์ที่เรียกว่าซาวัวนะครับเขตนี้เนี่ยจริงๆที่เขามีชื่อเสียงมากๆเลยก็คือตรงนี้เป็นสกีรีสอร์ทที่สวยมากๆแล้วก็ดังมากๆทำให้เขตตรงนี้มันเป็นเขตปลูกไวน์ที่เรียกว่าพิเศษมากๆเลยเพราะว่าอากาศนะครับแล้วก็ดินนะครับมันไม่เหมือนกับที่อื่นในฝรั่งเศสเลยถามว่าต่างยังไงปกติเนี่ยถ้าเราไปเบอร์กันดีนะครับหรือไปโรนหรือไปเยอรมันนะครับไร่ไวน์ที่ดีๆเนี่ยมันจะอยู่ขึ้นไปบนเนินอยู่ขึ้นไปบนกลางสโลปนะครับแต่ด้วยความที่เขตเนี้ยถ้าเราขึ้นไปสูงเกินเนี่ยมันก็คือจะเจอแต่หิมะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไวน์ในเขตซาวัวหรือไร่ไวน์ในเขตซาวัวเนี่ยมันจะอยู่ประมาณลงมาทางเนินตีนเขานะครับจนถึงเกือบจะหุบเขาขึ้นไปนะครับแต่ยังเป็นสโลปอยู่ทำให้เป็นจุดที่เขาเรียกว่าอบอุ่นกว่าบริเวณอื่นๆนะครับและตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดรวมของทั้งดินก็ตามทั้งหินก็ตามนะครับที่ถูกชะล้างลงมานะครับจากข้างบนนะครับทำให้ตรงนี้คือแร่ธาตุสูงมากนะครับพันธุ์องุ่นนะครับที่ปลูกกันในเขตซาวัวเนี่ยเขาบอกเลยแล้วว่าแทบจะไม่มีคนรู้จักเลยเพราะว่าเป็นพันธุ์องุ่นที่เรียกว่าเป็นโลคอลของเขตนี้จริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพันธุ์องุ่นขาวที่ปลูกกันเยอะที่สุดอย่างพันธุ์แจ็คเคียนะครับหรือว่าพันธุ์องุ่นที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือองุ่นอัลเทสนะครับแล้วก็มีชัสลานะครับซึ่งเป็นองุ่นที่ปลูกกันมากทางฝั่งสวิสโดยสำหรับองุ่นแดงนะครับก็จะมีพันธุ์องุ่นที่เราไม่เคยได้ยินชื่ออย่างมองดูสครับซึ่งทำไวน์ออกมาดีมากๆนะครับแล้วก็จะมีองุ่นเพอร์ซานนะครับแล้วก็จะมีปลูกพวกพิโนนัวก็มีแล้วก็องุ่นกาเมเป็นต้นนะครับซึ่งเป็นพันธุ์องุ่นส่วนใหญ่ที่แบบเหมาะกับเขตที่ค่อนข้างหนาวหน่อยเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าพื้นที่เขตซาวัวเนี่ยมันจะสวยขนาดไหนแล้วก็ไวน์ที่ปลูกที่เนี่ยมันจะน่าดื่มขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับทริปนี้นะครับเราก็บินกันไปลงที่ปารีสนะครับแล้วก็เช่ารถขับไปซาวัวนะครับเป็นระยะเวลาถึง6 ชั่วโมงด้วยกันนะครับแต่ขอบอกเลยว่าผ่านไปเร็วมากๆเพราะว่าวิวข้างทางเนี่ยคือสวยมากๆนะครับตอนแรกคือเป็นไฮเวย์มาก่อนนะครับแล้วเราก็จะขับผ่านเขตปลูกไวน์ดังๆอย่างเบอร์กันดีนะครับแล้วก็ขับลงไปเมืองลียงนะครับแล้วก็ถึงจะวกเข้าไปทางซาวัวก็คือไปทางชายแดนสวิสอิตาลีนะครับแล้วก็สังเกตคือพอเริ่มเข้าใกล้ซาวัวเข้าไปเรื่อยๆนะครับก็คือเราจะเริ่มเห็นเทือกเขาเอลป์นะครับแล้วก็ถนนเนี่ยก็คือจะเล็กลงเรื่อยๆแล้วก็จะเริ่มเป็น local road นะครับแล้วก็เห็นภูเขาเนี่ยที่แบบคือบนยอดเนี่ยก็คือยังเป็นหิมะอยู่เลยนะครับพอเข้าใกล้เขตซาวัวนะครับก็คือเราก็จะเริ่มเห็นไร่ไวน์นะครับก็สังเกตก็คือเนี่ยเขาก็จะปลูกกันริม local road เลยนะครับแล้วก็ช่วงที่เราไปเนี่ยมันเป็นช่วงเขาเรียกว่าปลายกุมภาเนาะก็คือเพิ่งหมดหนาวมาก็คือเราจะเห็นแต่เถาองุ่นนะครับแล้วก็พวกใบเนี่ยก็คือมันจะร่วงหมดแล้วช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ต้นองุ่นเนี่ยมันยังจำศีลกันอยู่นะครับพร้อมที่จะพอเริ่มฤดูใบไม้ผลิเนี่ยมันก็จะเริ่มออกดอกออกใบใหม่ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยยังเห็นเป็นแบบคือทะเลสาบเล็กๆนะครับแล้วก็สวยมากๆนะครับแล้วก็ช่วงที่ไปนะครับก็คืออุณหภูมิเนี่ยก็คือประมาณ 2-3 องศานะครับก็เรียกว่าไม่ได้หนาวจนโหดร้ายจนเกินไปนักนะครับแล้วก็ไปถึงโดเมนจักคิโนนะครับก็คือเป็นหมู่บ้านเล็กๆมากเลยครับในซาวัวนะครับอยู่ตีนเขาเขาเรียกมอนกราเนียก็และในที่สุดนะครับเราก็มาถึงโดเมนจักคิโนแล้วนะครับอันนี้คือขอบอกได้เลยว่าเห็นแวบแรกเนี่ยคือมันเล็กจริงๆนะครับแล้วก็แต่ว่าสวยมากๆเพราะว่าสังเกตคือไร่องุ่นนะครับก็คือเขาจะปลูกติดอยู่กับโดเมนเลยนะครับแล้วก็
วิวรอบข้างเนี่ยคือแบบโอ้โหมันแบบไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคือถ้าเราตื่นมาแล้วเจอวิวนี้ทุกเช้าเนี่ยคงฟินมากๆนะครับแล้วก็พื้นที่ปลูกเขาจริงๆก็คือรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยก็คือประมาณแค่15เฮกแตร์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็สังเกตก็คืออย่างที่ผมบอกไปตอนแรกคือไร่องุ่นนะครับก็คือมันจะปลูกนะครับไม่ได้ขึ้นไปบนเขาและอันนี้ก็คือจะอยู่ลงมาทางตีนเขาหน่อยๆแต่ว่าดินแถวเนี้ยก็คือมันจะเป็นดินที่มีหินเยอะมากนะครับเพราะว่ามันถูกทาน้ำแข็งนะครับมันชะล้างมาจากบนยอดเขานะครับที่ตั้งของจักคิโนนะครับตรงนี้คือตามประวัติแล้วนะครับก็คือเมื่อปี1248นะครับมันเกิดการเขาเรียกว่าแผ่นดินถล่มครั้งใหญ่นะครับก็คือมีดินเนี่ยมันถล่มลงมาจากยอดเขากว่า500ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับแล้วก็เป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่เลยเพราะว่าหมู่บ้านทั้งหมดนะครับ5หมู่บ้านเนี่ยก็คือโดนกลืนโดนเขาเรียกว่าดินโดนดินถล่มแล้วก็ไม่เหลือเลยนะครับแล้วก็กลายเป็นว่าดินแถวเนี้ยมันก็เลยเขาเรียกว่ามีหินนะครับมีแร่ธาตุที่มาจากยอดเขาเนี่ยมากองแล้วก็ทับถมกันอยู่เยอะมากทำให้ไวน์ที่ปลูกจากบริเวณตรงนี้มันมีความพิเศษแล้วก็มีคุณภาพที่ดีมากๆแล้วก็สังเกตก็คือเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือรอบข้างนะครับก็คือเป็นภูเขาหมดเลยแล้วก็สวยงามมากๆอันนี้นะครับก็เป็นไร่ไวน์ของจักคิโนนะครับก็คือสังเกตคือเนี่ยมันจะเป็นเถาองุ่นแล้วก็มีกิ่งขึ้นมาตอนนี้คือเขาเริ่มเทรนองุ่นกันแล้วนะครับแต่ก็คือใบเนี่ยยังไม่ออกเพราะว่าช่วงหน้าหนาวนะครับก็คือตั้งแต่หลังจาก harvest ไปนะครับก็ตั้งแต่ประมาณพฤศจิกาไปนะครับจนถึงประมาณมกรานะครับก็คือเป็นช่วงที่ต้นองุ่นเนี่ยมันกำลังจำศีลอยู่นะครับแล้วก็พอหมดหน้าหนาวปุ๊บเขาจะเริ่มมาเทรนไวน์นะครับก็คือจะเป็นการตัดก็เรียกว่าอะไรภาษาไทยก็คือตัดตอนตัดแต่งกิ่งนะครับโดยที่ทางเขตเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นเทคนิคในการตัดกิ่งให้มันเหลือแค่กิ่งเดียวนะครับตรงนี้คือไร่ไวน์เขาเรียกว่าต้นองุ่นพันธุ์แจ็คเคียนะครับซึ่งเป็นองุ่นขาวที่ปลูกกันเยอะที่สุดในเขตนี้นะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นซิกเนเจอร์ของซาวัวเลยนะครับแล้วก็ถ้าดูจากเถาหรือว่าโคนต้นองุ่นเนี่ยสังเกตคือเป็นองุ่นที่ค่อนข้างแก่เลยนะครับโดยกะเอาก็น่าจะประมาณ 30-40 ปีแล้วนะครับโดยที่ต้นองุ่นแก่ๆเนี่ยมีความสำคัญมากๆถ้าใครเคยไปเยี่ยมชมไร่ไวน์จริงๆนะครับก็คืออายุองุ่นเนี่ยจริงๆคือมันเป็นตัวบ่งบอกว่าไวน์เนี่ยมันจะทำออกมาได้คุณภาพดีไม่ดีขนาดไหนเพราะว่าต้นองุ่นที่แก่มากๆเนี่ยก็คือรากเนี่ยมันจะชอนลึกไปในดินลึกมากนะครับทำให้สามารถไปเสาะหาแร่ธาตุได้มากกว่าต้นองุ่นต้นใหม่ๆหรือต้นที่อายุยังไม่เยอะมากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกคือดินเนี่ยแถวนี้คือสังเกตคือเราอาจจะคิดว่าเป็นดินปกตินะแต่คือลงไปนิดเดียวเราก็จะเจอแต่แบบเศษหินนะครับแล้วก็เป็นหินก้อนใหญ่ๆเต็มไปหมดเลยแล้วก็เขตนี้จริงๆคือดินหินที่เจอกันเยอะก็คือเป็นพวกไลม์สโตนเป็นหลักนะครับก็คือเป็นดินที่เรียกว่าปลูกไวน์ได้ออกมาคุณภาพดีแล้วก็มี aging potential สูงมากๆอีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่ทำให้ไวน์จากเขตซาวัวเนี่ยมันดีมากๆเลยก็เพราะว่าต้นองุ่นนะครับมันได้ชมวิวสวยๆทุกวันนะต่อไปนะครับเราจะเข้าไปดูข้างในเซลล่าของเขานะครับก็คือขอบอกได้เลยว่าเนี่ยมันเล็กสะใจมากๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็นไร่ไวน์ที่ขนาดครอบครัวจริงๆแล้วก็เป็นครอบครัวที่เรียกว่ามีแพชชั่นในการทำไวน์สูงมากนะครับห้องแรกที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นห้องที่เขาเก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็มีขวดไวน์ที่ทั้งบรรจุแล้วก็ยังไม่ได้บรรจุนะครับเพราะว่าตรงนี้คืออุณหภูมิมันจะมีการเปิดประตูให้เอารถโฟล์คลิฟต์เข้ามาบ้างอะไรบ้างก็คืออุณหภูมิมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเพราะฉะนั้นห้องนี้มันจะไม่เหมาะกับการทำไวน์จริงๆนะครับแล้วก็ห้องถัดไปนะครับตรงนี้จะเป็นห้องที่เขาใช้ทำไวน์และอันนี้ก็คือจะเป็นถังสแตนเลสนะครับที่เขาใช้ในการหมักไวน์นะครับสังเกตก็คือไวน์ขาวเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็คือจะหมักในถังสแตนเลสเป็นหลักนะครับแล้วก็ไวน์แดงก็คือจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งสังเกตก็คือไวน์จากเขตซาวัวเนี่ยมันเป็นเขตเย็นนะครับเขาก็จะไม่ค่อยใช้โอ๊กมากไม่ค่อยใช้ไม้มากนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นอัมฟอร่านะครับที่เขาเรียกว่าเพิ่งทำความสะอาดใหม่ๆเลยนะครับ
จิคิโนเนี่ยคือเป็นไร่ไวน์ที่เขาเรียกว่าใช้สารเคมีน้อยมากแล้วก็ใช้กระบวนการทุกอย่างก็คือเป็นธรรมชาติมากๆนะครับโดยเขาเซอร์ติฟายเป็นออร์แกนิกเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2008 นะครับและตอนนี้ปัจจุบันก็คือเขาเป็นไบโอไดนามิกเรียบร้อยนะครับแล้วก็เขาใช้ซัลเฟอร์น้อยมากๆนะครับแล้วก็สังเกตเลยนะก็คือถึงแม้ว่ามันจะเล็กขนาดไหนก็ตามแต่ว่าเรื่องความสะอาดเนี่ยมันต้องแบบเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าการที่เราจะทำไวน์แบบเขาเรียกว่าใช้สารเคมีให้ได้น้อยที่สุดนะครับเราต้องไม่ว่าจะเป็นถังหมักสแตนเลสก็ตามหรือถังอัมฟอราก็ตามหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำไวน์ก็ตามเนี่ยคือมันต้องพิถีพิถันในการทำความสะอาดมากๆเพราะว่าถ้าเกิดมันมีแบคทีเรียหรือมีสิ่งมีชีวิตนะครับที่เราไม่ได้ต้องการให้มันอยู่นะครับที่นอกเหนือไปจากยีสต์นะครับมันก็จะทำให้ไวน์เขาเรียกว่าเสียได้เลยโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นถังโอ๊กนะครับแล้วก็อย่างที่บอกอันนี้เป็นโซนกลับมาโซนเขาเรียกว่าโซนข้างหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้ก็คือเป็นขวดไวน์นะครับแล้วก็เป็นขวดไวน์เปล่านะครับแล้วก็เป็นขวดไวน์ที่บอทเทิลแล้วก็ลงลังกระดาษเรียบร้อยนะครับพร้อมส่งมาเมืองไทยอันนี้ก็คือเป็นไวน์ที่บรรจุขวดเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไวน์ Black Jack นะครับปีใหม่ล่าสุดนะครับวินเทจ 2022 นะครับก็คือตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะเดินทางมาเมืองไทยเรียบร้อยแล้วและแล้วนะครับก็มาถึงช่วงเวลาที่ผมรอคอยมานานมากที่สุดก็คือเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้เทสไวน์วินเทจใหม่ของโดเมนจักคิโนนะครับไวน์ที่เขามาให้เราเทสส่วนใหญ่เนี่ยมันจะยังเป็นแค่บาร์เรลแซมเปิลอยู่นะครับก็คือเป็นไวน์ที่หมักเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังอยู่ในกระบวนการที่ยังบ่มอยู่นะครับยังไม่คือไวน์มันยังไม่พร้อมที่จะบรรจุขวดนะครับบางขวดก็อาจจะยังแบบบ่มอยู่ในถังสแตนเลสก็มีหรือว่าบางขวดก็จะลงเป็นถังไม้ก็มีเป็นต้นนะครับโดยปกติแล้วนะครับเวลาเราไปเทสไวน์กับไวน์เมกเกอร์หรือเจ้าของไร่เพื่อที่จะดูว่าไวน์วินเทจใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับเขาก็จะมีแก้วมาให้เรานะครับแล้วก็จะมีสปิตทูลมาให้เราอันนี้ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าเวลาเราเทสไวน์แล้วเราก็จะเขาเรียกว่าสปิตมันออกมาแล้วก็ไวน์ที่เหลือเราก็อาจจะเททิ้งเลยเพราะว่าตอนนี้เราต้องการเขาเรียกว่าเทสไวน์แล้วก็ต้องการให้ประสาทรับรสของเรานะครับมัน 100% ตลอดเวลานะครับไม่ต้องการที่จะเมาก่อนสามารถที่จะ judge vintage ใหม่ให้ได้ดีที่สุดนะครับแล้วเราก็จะมันกลับมาที่บ้านปุ๊บเราก็จะหมายถึงกลับไทยปุ๊บเราก็จะมานั่งคิดกันว่าเอ๊ะเราชอบแดงนะชอบขาวเราชอบไวน์ตัวนี้ของเขานะครับแล้วเราก็จะมาเขาเรียกว่าออเดอร์กันว่าเราจะเอาตัวไหนมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็สังเกตก็คือมันก็จะแบบบ้านๆมากๆนะครับก็คือเขาจะมีไวน์แก้วไวน์มาให้เราคนละใบนะครับแล้วเราก็เทสไวน์แล้วก็คุยกับเขาไปว่าเนี่ยตัวนี้แบบมันเป็นยังไงนะเราชอบตรงนี้แล้วไวน์เมกเกอร์เขาก็จะอาจจะมาเล่าเรื่องว่าวินเทจเนี้ยปัญหานะมันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเขาก็บอกว่าไวน์ตัวนี้มันเลยออกมาประมาณแบบนี้แล้วก็เราก็จะพูดคุยกันไปว่าถ้าสมมติว่าไวน์มันบอทเทิลแล้วมันพร้อมแล้วเนี่ยสไตล์ไวน์มันจะออกมาประมาณไหนเป็นต้นนะครับก็แล้วก็จากฟีดแบ็กนะครับของทีมงานที่ไปเทสไวน์วินเทจใหม่ครั้งนี้กลับมานะครับคือบอกได้เลยว่าเป็นปีที่ดีมากๆแล้วก็เป็นปีที่ไวน์ refreshing แล้วก็สดชื่นมากๆแล้วก็สไตล์ของแจ็คคิโน่นะครับถึงแม้เขาจะเป็น natural เป็น biodynamic นะครับแต่ว่ามันเป็นไวน์ที่คลีนมากๆแล้วก็เป็นไวน์ที่เพียวมากๆก็คือเป็นไวน์ที่ต้องลองจริงๆครับมันอร่อยมากๆก็จบกันไปแล้วนะครับกับทริปเยี่ยมโดเมนแจ็คคิโน่นะครับที่แคว้นซาวัวนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายกันด้วยนะครับเส้นทางสวยๆนะครับระหว่างทางที่เราขับกลับไปปารีสเพื่อที่บินกลับไทยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีโอกาสนะครับคอไวน์นะครับผมขอแนะนำเลยว่าให้หาโอกาสนะครับมาเยี่ยมไร่ไวน์จริงๆนะครับเพราะว่าพอมาถึงปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นเลยว่าไร่ไวน์เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะครับดินเป็นยังไงต้นองุ่นปลูกยังไงแล้วก็ได้พูดคุยกับไวน์เมกเกอร์นะครับว่าเขามีปรัชญาแล้วก็แพชชั่นขนาดไหนนะครับแล้วเราก็จะเข้าใจไวน์นะครับจะเข้าใจคาแรคเตอร์ของไวน์นะครับแล้วก็เรื่องราวสตอรี่ที่อยู่เบื้องหลังนะครับทำให้เราสามารถที่จะappreciate ไวน์ในขวดได้มากขึ้นแล้วก็ที่สำคัญคือไวน์ในขวดเนี่ยอร่อยขึ้นแน่นอนติดตามกันต่อไปนะครับว่าครั้งหน้า Swirl จะพาไปเยี่ยมไวน์เดอรี่ที่ไหนต่อสวัสดีครับ